สวัสดีนะครับวันนี้จะมาแนะนำการเล่นอินโทรเพลงคู่ครองของน้องก้องห้วยไร่นะฮะเป็นเพลงประกอบละครเรื่องนาคีบทเพลงนี้เป็นเพลงที่อยู่ในคีย์ B flat แต่ว่าวันนี้เราจะเล่นอินโทรด้วยกีตาร์โปร่งตัวเดียวแล้วก็พยายามจะได้ให้ได้ตัวโน้ตครบเกือบจะทุกตัวก็เลยต้องใช้วิธีการใช้รูปคอร์ดที่มันง่ายๆก็คือมาใช้รูปคอร์ดของคีย์ G แต่ว่าเสียงยังเป็นเสียงในคีย์ B flat ตามเพลงใน YouTube วิธีการทำก็คือเล่นในคีย์ G แต่ว่าเราจะใช้คาโปมาช่วยก็คือใช้คาโปคาบไปที่ช่อง3เราก็จะได้เสียง B flat จะเล่นในรูปของเดี๋ยวเราเริ่มต้นเราจะเล่นให้ดูหนึ่งเที่ยวก่อนนะครับลองดูนะครับประมาณนี้นะฮะต่อไปเราจะเล่นแบบช้าๆให้ดูนะฮะเราจะมีแท็กให้ดูด้วยนะฮะแล้วก็เล่นไปพร้อมแท็บแล้วก็เดี๋ยวส่วนไหนที่มันมีลูกเล่นอะไรพิเศษเดี๋ยวเราจะแนะนำให้ดูอย่างช้าๆลองดูช้าๆเป็นคล้ายๆลดจังหวะลงมานะฮะไปเล่นกันแบบช้าๆแล้วก็ดูแท็บไปด้วยหยุดตัวแท็บเป็นหลักนะฮะเริ่มต้นที่การตัวโน้ต2ตัวนี้โดยการจับที่ช่อง3ใช้นิ้วกลางกับนิ้วนางช่อง3ของสาย6กับสาย5Thank you.
ช้าให้ดูอีกเที่ยวนะครับหวังว่าคงจะพอเล่นตามกันได้นะฮะก็ต้องฝึกกันนิดหนึ่งแต่ก็จะได้ท่วงทำนองที่คล้ายๆกับการขึ้นอินโทรเพลงนี้เพราะว่าขึ้นดนตรีจริงๆในเนื้อเพลงในเพลงนี้ก็คือเสียงของเปียโนแต่ว่าวันนี้เราเอากีตาร์มาเป็นเสียงขึ้นเพลงนี้ถ้าใครอยากเข้าไปฟังเพลงเต็มก็ไปตามลิงก์ข้างล่างนะฮะมีการเล่นสดๆแบบเต็มๆแล้วก็คลิปหน้าเรามาพูดกันถึงท่อนโซโล่ในท่อนกลางว่าเล่นยังไงโดยใช้กีตาร์โปร่งตัวเดียวเหมือนเดิมแล้วคลิปหน้าพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ